หนึ่งถ้าแหลมแล้วลงมาเยอะเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่อยู่พ่อแม่ยางยืนยาวปากกระเป๋ายิ่งเพราะอย่างที่บอกคือหน้าปากเป็นเรื่องปกติอันที่สองคือไอ้ความแหลมเนี่ยมันยังส่งผลต่อคือตรงนี้เป็นยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชิบใจร้อนดังนั้นเนี่ยเรื่องเอาสุขภาพก็คือว่าเรื่องถ้าคนไปคุยกับคนที่ผู้ชายจะทำไม่ได้ท่าน